แล้วป้าจะไปยังไงอ่ะโอ๊ยไม่ต้องหรอกพรุ่งนี้หนูมาแถวนี้ป้าเอา10 ลูกเอาที่ใจปอกวันนั้นที่เอาไม่เอาเนี่ยเอาห่างไม่เละอ่ะ